สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเคสคอมพิวเตอร์ทำจากไม้พาราอุปกรณ์ชุดล่างก็จะมีขยายเสียงนะครับมีขยายเสียงในตัวแล้วก็ใช้ไฟจาก Power Supply ของคอมโดยตรงเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะมีชั้นล่างจะเป็นขยายเสียงซึ่งขยายเสียงก็คือเราทำเองนะครับเป็นขยายเสียงจิ๋วคือตัวนี้นะครับแต่ทำเป็นวอลลุ่มเพิ่มขึ้นมาเฉยๆให้มันเสียงดีขึ้นชั้นที่2คือจะมี Power Supply ชั้นที่3จะมี Hard Disk 1000 กิกนะครับเป็นในนี้แล้วก็รูนี้ก็เป็นรูระบายอากาศมีพัดลมติดอยู่ภายในนะครับเอาไว้ถ่ายเทความร้อนแล้วก็อีกฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็เป็นตัวพ่วงเพิ่มความจุให้กับคอมของเรานะครับ สามารถลงเพลงลงหนังอะไรไว้เก็บไว้ดูได้เยอะๆเลยนะครับบอร์ดตัวนี้ก็ได้มาจากร้านของเก่าซื้อมา250 บาทนะครับแต่แรมก็ยังเป็น DDR3 อยู่เลยนะครับบอร์ดช็อคเก็ต1150นะครับช็อคเก็ต1150เป็นของ Intel ส่วนการ์ดจอเป็นของ GeForce นะครับ GT GeForce 9005เล่นเกมไหลลื่นเลยนะครับส่วนตัวนี้คือ Wi-Fi เอาไว้ลิงก์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมาดูด้านหลังกันนะครับจะมีฮาร์ดดิสก์1 ลูกก็พัดลมระบายอากาศนะครับมีพัดลมระบายอากาศด้วยแล้วก็มีสาย AC 220พ่วงเข้ากับ Power Supply ของคอมอยู่ภายในนะครับดูหน้าตาโดยรวมของเขานะครับผมว่ามันแปลกสวยดีระบายอากาศเล่นได้ทั้งวันเครื่องไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ทำเองก็ได้เรามาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับเสียงอะไรเสียงพัดลมพอดีทำยังไม่เสร็จดีนะครับอุปกรณ์ยังขาดอยู่พวกน็อตยังประกอบยังไม่หมดมีพระด้วยนะครับหลวงพ่อเงินเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับลำโพง JBL นะครับเสียงดีสดใสขยายจิ๋วพี่เพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำเล่นดูก็ได้นะครับถ้ามีอุปกรณ์คอมเก่าก็เอาไปลองทำเล่นดูนะครับเพราะว่า
มันสวยดีนะผมว่ามันทำให้เราดูไม่เบื่อเป็นเคสคอมที่ดูแล้วไม่เบื่อก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมขอบคุณครับ